สวัสดีค่ะหมอนุ่นนะคะหมอค่ะเป็นคุณหมอตาเฉพาะทางด้านเรื่องของเขาเรียกเป็น oculoplastic and reconstructive surgery อันนี้ก็คือจะเป็นการผ่าตัดศัลยกรรมตกแต่งทางด้านจักษุแล้วก็เป็นการซ่อมแซมบริเวณรอบๆตางานของหมอเนี่ยก็มีหลายอย่างด้วยกันนะคะก็จะดูแลเรื่องของปัญหาเปลือกตาอย่างเช่นตาตกหนังตาหย่อนหนังตาม้วนขนตาที่เปลือกตาแบะก้อนบริเวณเปลือกตาที่ผิดรูปนะคะรวมถึงใครที่มีปัญหาอย่างเช่นท่อน้ำตาอุดตันหรือบางคนที่เป็นไทรอยด์อย่างเงี้ยค่ะมีภาวะตาโปนมะเร็งรอบๆตาอย่างเงี้ยค่ะคือหมอก็ดูแลทั้งหมดเลยค่ะที่เกี่ยวกับบริเวณรอบๆเปลือกตาเพราะฉะนั้นเนี่ยของที่คลินิกนะคะหมอก็จะมีการให้บริการในส่วนของการผ่าตัดเปลือกตาหนังตาตกหนังตาหย่อนหนังตาม้วนขนตาทิ่มอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถเข้ามาปรึกษาหมอได้นะคะสำหรับวันนี้หมอก็จะมาเล่าเนื้อหางานของทางทีม Oculoplastic and Reconstructive Surgeon ค่ะประมาณนี้นะคะ